ลี่ยนเหยื่อดูบ้างนะครับผมลองใช้เป็นออดจัมป์ดูนะครับโอ้โหดูใต้น้ำก็เหยื่อขึ้นมาจากกิ่งไม้นะครับเหยื่อหล่นลงจากกิ่งไม้สัตว์เลยตัวนี้ใช้เป็นออดจัมป์นะครับผมอ๋อหลุดไซส์ก็ใช้ได้นะชันอ่างเก็บน้ำจะเย็นน้ำจะเย็นชันอ่างเก็บน้ำนะครับนี่ใช้เป็นออดจัมป์นะครับผมคือตอนแรกผมใช้เหยื่อยางตีปุ๊บมันกัดแล้วมันกระชากเลยนะครับส่งไม่ทันก็คือบิดไม่โดนนะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นออดจัมป์นะครับผมกัดปุ๊บงัดเลยเรียบร้อยดีครับออดจัมป์บายนะเป็นหนึ่งสุดยอดมากครับเหยื่อยางไม่ผมลองดูกัดแตกด้วยดูผิดไปรอบนึงนะครับผมตามซ้ำนะครับนี่ครับลมแรงๆนะครับผมมีใช้เหยื่อยางไม่เอาเลยนะครับผมก็เลยลองมาเปลี่ยนแอคชั่นดูแอคชั่นที่มันแรงๆกว่าเดิมครับเป็นออดจัมป์นะครับผมสายถีตีน้ำดังนะครับ
ซัดเข้าไปโอ้โหทะลุกระโหลกบนเลยได้ผลนะครับผมลมแรงๆครับออดจัมช่วยได้นะครับผมโอเคครับหมายอ่างเก็บน้ำโอเคเขียนจะไปออดจัมใบนะเป็น1สุดยอดมากครับ